I bow to all the seekers of truth. แม่ขอคารวะผู้แสวงหาสัจธรรมทุกคน But the truth has two sides. แต่สัจธรรมก็มีสองด้าน The illusion that we see can look like truth. ภาพลวงตาที่เรามองเห็นว่าเป็นสัจธรรม And the essence of the illusion also may appear to be truth. และแก่นแท้แห่งภาพลวงตาสามารถมองดูเหมือนเป็นสัจธรรม But the other side is absolute. แต่อีกด้านหนึ่งคือสัจธรรมที่เที่ยงแท้เสมอ And has to be felt. ที่เราต้องรู้สึก Has to be experienced. ที่ต้องได้รับประสบการณ์ On your central nervous system. ผ่านระบบประสาทส่วนกลาง It's not a mental projection that we can think of. ไม่ใช่มโนภาพที่เราสามารถเข้าถึงได้ด้วยการคิด Not emotional imagination. หรือการใช้จินตนาการด้วยอารมณ์ But truth is what it is. It cannot be changed. แต่สัจธรรมคือสัจธรรมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ It cannot compromise. ไม่สามารถประนีประนอมได้ We have to humble down ourselves to know the truth. เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนลงเพื่อเข้าถึงสัจธรรม Now we have discovered so many things in the science. ในปัจจุบันเราค้นพบสิ่งต่างๆมากมายในวิทยาศาสตร์ By humility that we have not known so far. ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเรารู้ว่าเรายังไม่รู้อะไรเลย But whatever is known outside, like a tree, must have roots. แต่อะไรก็ตามที่เป็นที่รู้จักจากภายนอกเช่นเดียวกับที่ต้นไม้ต้องมีราก And these roots are not known if you are just looking at the tree. และรากเหล่านี้ยังไม่เป็นที่รู้จักถ้าเรามองดูต้นไม้ And when somebody talks about the roots, we get shaken up because we have had no knowledge of it before. และเมื่อมีใครพูดถึงรากของมันเราจึงตกตะลึงเพราะเราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อน Thus we are conditioned to only see the tree, and we cannot make our mind understand that there must be some roots to it. เราจึงถูกวางเงื่อนไขให้เห็นเฉพาะต้นไม้และเราไม่สามารถทำให้สมองของเราเข้าใจว่าต้นไม้จะต้องมีราก So we can say that people have advanced in science quite a lot and have progressed and have become developed countries, but they do not know. If they do not seek their roots, they will be completely destroyed. เราสามารถกล่าวได้ว่าคนก้าวหน้าในเรื่องวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมากจึงเจริญก้าวหน้าและกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่พวกเขาไม่รู้ว่าหากพวกเขาไม่แสวงหารากเหง้าของตนเองพวกเขาจะถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง Before you, one should not in any way feel that I am here to offend you. ตอนนี้เมื่อแม่อยู่ตรงหน้าพวกเธอไม่ควรจะมีใครรู้สึกว่าแม่มาที่นี่เพื่อทำให้เธอขุ่นเคือง But I have come here to tell you about the roots, the great properties you have within yourself. แต่แม่มาที่นี่เพื่อเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับรากเหง้าของเธอคุณสมบัติอันประเสริฐที่มีอยู่ภายในตัวเธอ We know about so many energies around us like electricity, gravity in the scientific field of เรา knowledge. รู้ว่ามีพลังงานมากมายอยู่รอบๆตัวเราเช่นพลังงานไฟฟ้าและแรงดึงดูดของโลก But there are subtler energies within us, which we should try to understand with the same humility of a scientist and the open-mindedness. แต่มีพลังงานที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่าภายในตัวเราที่เราควรทำความเข้าใจด้วยความถ่อมตนและจิตใจที่เปิดกว้างเช่นนักวิทยาศาสตร์ Now what problems are facing us here in the West? We should try to understand. As somebody in America asked me, what's wrong with the West? ตอนนี้เรากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรในโลกตะวันตกเราควรพยายามทำความเข้าใจมีบางคนในอเมริกาถามแม่ว่ามีอะไรผิดปกติในโลกตะวันตก We have to see what has happened to us in our evolution. ต้องเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราในระหว่างกระบวนการวิวัฒนาการ When we evolved
through the industrial development, we develop certain temperaments and certain value systems. เมื่อเราเข้าสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมเราหล่อหลอมนิสัยใจคอและระบบคุณค่าบางอย่างขึ้นมา Industrialization was a good idea, but there's no discretion where to stop it. การพัฒนาอุตสาหกรรมเคยเป็นความคิดที่ดีแต่เราขาดวิจารณญาณว่าเมื่อไหร่ที่เราควรหยุด When we go to very industrialized countries, we think we are just eating chemicals and not food. และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราไปยังประเทศที่มีความเป็นอุตสาหกรรมมากๆคือเราคิดว่าเรากำลังรับประทานสารเคมีมากกว่าอาหาร Now the balance has to be maintained. ตอนนี้สมดุลคือสิ่งที่ต้องรักษาไว้ But how? แต่จะทำอย่างไร By knowing about the roots. ด้วยการทำความรู้จักรากเหง้าของเรา Now the first problem I feel about the Western mind is that it is a mental being. ตอนนี้ปัญหาแรกที่แม่รู้สึกเกี่ยวกับคนตะวันตกคือสุขภาพจิต It has developed its mental capacities beyond balance. พวกเขาใช้สมองมากจนเกินความสมดุล Like in the industries, we have to have new things made all the time. Every time we have to sell some goods, we must have new fashions, otherwise the machines will be starving. เหมือนกับในอุตสาหกรรมที่ต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราต้องขายของเราต้องมีแฟชั่นใหม่ๆไม่เช่นนั้นเครื่องจักรจะอดอยาก Alors il faut développer tout un système artificiel comme la mode, etc. pour exporter tout cela. In the same way, our brain starts producing new things. De la même façon, สมองของเราก็เช่นกันที่ผลิตสินค้าใหม่ produisent de nouvelles choses. That's how these things are man-made. นี่คือการที่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น With mental projection, we start thinking of all the time new things and we appreciate whatever comes new to us. ด้วยมโนภาพเราจึงเริ่มคิดถึงสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและเราก็เห็นคุณค่าของสิ่งใดก็ตามที่เป็นของใหม่ We have to take to new things, but not to something that is absolutely devoid of any traditional value. เราต้องมีของใหม่ๆแต่ไม่ใช่สิ่งที่หายากหรือขาดแคลนหรือมีคุณค่าแบบดั้งเดิมตามประเพณี Like the other day, I said that what's so special about Freud? Why did you accept him? Now, why not you? เหมือนกับที่เมื่อวันก่อนแม่พูดว่ามีอะไรพิเศษนักหรือเกี่ยวกับซิกมันด์ฟรอยด์ทำไมคุณจึงยอมรับเขาแทนที่จะเป็นคาร์ล กุสตาฟ จียุง The reason was given that he gave us very new ideas. เหตุผลก็เพราะเขามอบแนวคิดใหม่ให้กับเรา Anything new is not always good. For example, plastic was new once upon a time. You know what are the results of plastic แต่สิ่ง development. ที่ใหม่ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปเช่นพลาสติกเคยเป็นของใหม่เมื่อนานมาแล้วอย่างที่คุณรู้ว่าผลลัพธ์ของการพัฒนา If พลาส that ติก is คือ true อะไร about matter, what about the spirit? ถ้านี่คือความจริงเกี่ยวกับวัตถุแล้วสำหรับจิตวิญญาณล่ะ So when we seek also the truth, we try to get to a new method all the time. เช่นกันคือเราแสวงหาสัจธรรมเราพยายามมองหาวิธีการใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา And I think the evil that came in forms of wrong type of gurus are the product of this kind of demand. และแม่คิดว่าพวกปีศาจที่มาในรูปแบบของครูที่ผิดทั้งหลายคือผลผลิตของความต้องการนี้ transmise et traduite par toutes sortes de fausses personnalités spirituelles qui essayent de transmettre une soi-disant connaissance nouvelle. Only 70 to 100 years back, I should say, in India, suddenly a new wave of some new ideas about the knowledge of the roots started. เมื่อ70 ถึง 100 กว่าปีที่แล้วนี่เองที่อินเดียทันใดนั้นคลื่นแห่งความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับความรู้แห่งรากเหง้าได้เริ่มต้นขึ้น